ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยสงครามและความสิ้นหวังมีอยู่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่ไม่เคยหยุดนิ่งพวกมันไม่รู้จักคำว่าสันติไม่มีแผนที่ซับซ้อนและไม่สนใจในเหตุผลพวกมันคือออกคลื่นสีเขียวแห่งความโกลาหลที่พร้อมจะท่วมทุกสมรภูมิมาพร้อมเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพลังแห่งการทำลายล้างที่ไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับยินดีต้อนรับขึ้นสู่ยานสำรวจอีกครั้งของ Brush and Bolter นะครับเพื่อมุ่งสู่การเดินทางสำรวจในความมืดมนอันโหดร้ายแห่งอนาคตอันไกลโพ้นมาขึ้นยานสำรวจของผมอีกครั้งเพื่อสำรวจจักรวาลที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งความวินาศและเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายไร้ความปราณีตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเราได้ศึกษาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังและประวัติศาสตร์ที่อย่างลึกในสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ดุร้ายและป่าเถื่อนที่สุดในจักรวาลแห่งนี้พวกมันคือออกเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสงครามพวกมันไม่ต้องการเหตุผลไม่แสวงหาความยุติธรรมและไม่เคยหยุดพักแม้แต่โลกที่แข็งแกร่งที่สุดยังต้องสั่นสะเทือนเมื่อเผชิญหน้ากับคลื่นสีเขียวแห่งความโกลาหลนี้ออกนั้นไม่ได้เกิดจากการสืบพันธุ์แต่เติบโตจากสปอร์ที่แพร่กระจายเหมือนโรคร้ายมีทฤษฎีที่เชื่อว่าพวกมันนั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อ60 ล้านปีก่อนโดยเหล่าดิโอวันพวกมันคืออาวุธชีวภาพแห่งสงครามที่ไม่เคยหยุดนิ่งเมื่อดาวเคราะห์ดวงใดติดเชื้อจากสปอร์เหล่านี้การตั้งคำถามว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะอยู่รอดไหมคงไม่ถูกต้องแต่คำถามที่ถูกก็คือดาวเคราะห์ดวงนั้นจะล่มสลายเมื่อไหร่ดังนั้นวันนี้ผมขอเชิญทุกท่านร่วมสำรวจเรื่องราวของออกเผ่าพันธุ์แห่งสงครามความโกลาหลและความบ้าคลั่งเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเราจะดำดิ่งสู่จักรวาลแห่งสีเขียวที่ไม่มีที่สิ้นสุดออกเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ดุร้ายโหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในจักรวาลแห่งศตวรรษที่41พวกมันปราศจากความเห็นใจแม้กระทั่งต่อเผ่าพันธุ์ของตัวเองออกนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยการดัดแปลงพันธุกรรมให้มีสัญชาตญาณและเป้าหมายที่ฝังอยู่ใน DNA อย่างชัดเจนเพราะจุดมุ่งหมายเดียวของพวกมันนั่นก็คือการทำสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดเผ่าออกนั้นเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ในจักรวาลแห่งนี้เช่นเดียวกับเหล่าเอลดาซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยดิโอวันโดยในอดีตนั้นพวกออกจะถูกเรียกว่าโครกก่อนจะวิวัฒนาการจนกลายเป็นสิ่งที่รู้จักกันในปัจจุบันขณะที่เอลดาถูกออกแบบให้มีสติปัญญาสูงและมีความสามารถพลังจิตที่ทรงพลังส่วนเหล่าออกนั้นกลับเป็นขั้วตรงข้ามที่ทำงานด้วยสัญชาตญาณดิบและพฤติกรรมที่เกิดจากพันธุกรรมล้วนๆออกและเหล่ากรีนสกินนั้นโดยรวมไม่ได้เกิดจากการสืบพันธุ์ทางเพศแต่พวกมันเติบโตขึ้นจากสปอร์ที่แพร่กระจายทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์นี้ไม่ว่าจะเป็น Snotlings Gretchins หรือเหล่าออกนักรบทั้งหมดนั้นล้วนเติบโตจากสปอร์และเชื้อราที่เหมือนกันหากดาวเคราะห์ใดถูกปนเปื้อนไปด้วยสปอร์ของเหล่าออกไม่ว่าจะเกิดจากความบังเอิญหรือเกิดจากการโดนรุกรานดาวดวงนั้นจะไม่มีวันเป็นอิสระอีกต่อไปเพราะต้องเตรียมรับมือกับภัยคุกคามสีเขียวอย่างไม่มีวันจบสิ้นเปรียบเสมือนโรคร้ายที่ไม่มีทางที่จะรักษาให้หายเมื่อดาวเคราะห์ถูกปนเปื้อนแล้วมันจะต้องเผชิญกับความพินาศไม่วันใดก็วันหนึ่งเหล่าออกนั้นเป็นศัตรูกับทุกเผ่าพันธุ์ในกาแล็กซี
แม้ว่าจะดูหยาบกระด้างและขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบแต่มนุษยชาติก็ไม่ควรมองข้ามภัยคุกคามนี้การป้องกันตนเองจากการโจมตีของเราออกสำหรับดาวเคราะห์บางดวงของมนุษย์นั้นอาจดูเป็นแผนที่ล้มเหลวตั้งแต่ต้นเพราะไม่ว่าจะระดมกำลังมากเพียงใดสงครามกับออกนั้นคือสงครามแห่งการต้านทานที่สูญเสียทั้งกำลังใจและพละกำลังทีละน้อยยิ่งศัตรูป้องกันแน่นหนาเพียงใดก็ยิ่งเป็นการปลุกเร้าจิตวิญญาณและความฮึกเหิมของเหล่าออกให้โจมตีด้วยความเดือดดาลที่รุนแรงยิ่งขึ้นพวกมันไม่ยอมแพ้ไม่หยุดพักและไม่เปิดช่องว่างให้หลบหนีดาวเคราะห์ใดที่ถูกเชื้อราของออกนั้นรุกรานเท่ากับถูกตัดสินไปแล้วว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะต้องดับสูญแน่นอนออกมีสัญชาตญาณทางพันธุกรรมที่แข็งแกร่งให้ต่อสู้พิชิตและไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้นและกลยุทธ์การรบหลักของพวกมันคือการใช้จำนวนออกมหาศาลหรืออาวุธอันเหนือชั้นเข้าบทขยี้ศัตรูไม่มีความเมตตาไม่มีความปราณีพวกมันโถมกระหน่ำศัตรูด้วยคลื่นสีเขียวอันบ้าคลั่งมาพร้อมกับเครื่องจักรสงครามที่ไม่อาจอธิบายด้วยหลักเหตุผลหรือเทคโนโลยีใดๆและพวกมันเองไม่สนใจผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์แม้แต่น้อยออกมีแนวโน้มที่จะเข็นฆ่ากันเองพอๆกับการฆ่าศัตรูโดยเฉพาะยามที่มีศัตรูอยู่ในสายตาของพวกมันถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพออกนั้นสามารถแทงพวกเดียวกันเองที่อยู่ตรงหน้าเพียงเพื่อที่จะได้รับโอกาสในการสังหารศัตรูด้วยมือของมันเองไม่แปลกใจเลยถ้าในสนามรบนั้นจะเห็นพวกออกขับยานพาหนะทับพวกเดียวกันเองโดยไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นอาวุธทำลายล้างทั้งหลายถูกใช้งานอย่างไร้เยื่อใยต่อมิตรและศัตรูฝ่ายอิมพีเรียมนั้นมักครุ่นคิดเสมอว่าจะรับมือกับศัตรูที่ไร้เหตุผลเหล่านี้เช่นไรและคำตอบที่มักได้นั้นก็คือการทำ Exterminatus หรือการกวาดล้างดาวเคราะห์เหล่านี้ให้สิ้นซากและอย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ออกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อราว60 ล้านปีก่อนโดยดิโอวันผู้สร้างเดียวกับเหล่าเอลดาและได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตไปทั่วทั้งกาแล็กซีเป้าหมายของการสร้างเอลดาและออกนั้นคือการทำสงครามกับเนครอนศัตรูโบราณของเหล่าดิโอวันออกนั้นเรียกผู้สร้างของตนว่าเบรนบอยส์ในขณะที่เอลดาถูกออกแบบให้มีสติปัญญาสูงและพลังจิตอันเข้มข้นเพื่อรับมือกับเนครอนและคทานพวกออกกลับเป็นขั้วตรงกันข้ามเพราะพวกมันเต็มไปด้วยพละกำลังทางร่างกายดุดันไร้ตรรกะและแทบไม่แสดงความเฉลียวฉลาดใดๆเลยความแข็งแกร่งดิบเถื่อนของออกจึงเป็นอาวุธร้ายแรงที่ดิโอวันใช้ต่อโต้กับศัตรูโบราณในสงครามแห่งอดีตการครั้งนั้นพวกออกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณที่ถูกออกแบบมาให้พุ่งเป้าไปยังการทำสงครามและความป่าเถื่อนที่ดุร้ายซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพวกมันในแบบเดียวกับที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆต้องการอาหารและน้ำสำหรับออกสงครามและความดุร้ายนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความต้องการแต่คือความจำเป็นทางกายภาพที่หล่อหลอมตัวตนของพวกมันขึ้นมานี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกมันมักสู้รบกันเองมากพอๆกับการที่มันบุกโจมตีเผ่าพันธุ์อื่นๆแม้ว่าออกนั้นจะดูเหมือนมีเทคโนโลยีขั้นสูงในการรบแต่การบำรุงรักษาและพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นดำเนินการโดยชนชั้นที่เรียกว่าออกบอยส์ซึ่งพวกมันก็เป็นเหมือนกับออกทุกๆตัวสัญชาตญาณและความรู้ของพวกมันไม่ได้มาจากการเรียนรู้หรือความเข้าใจโดยแท้จริงแต่กลับเป็นสิ่งที่ถูกฝังอยู่ในพันธุกรรมออกบอยส์
ไม่ได้ศึกษาหรือพัฒนาเทคโนโลยีแบบเดียวกับวิธีการปกติที่ The Imperium นั้นทำหากแต่พวกมันเพียงใช้ความรู้สึกหรือเดาอย่างไม่รู้ตัวแต่ผลลัพธ์กลับมักจะได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อการสร้างเทคโนโลยีของออกจึงคล้ายกับการเอาขยะมาประกอบกันจนเกิดสิ่งที่ใช้งานได้จริงแม้จะดูไร้เหตุผลก็ตามนอกจากนี้พลังจิตของเราออกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความแปลกประหลาดของเผ่าพันธุ์นี้พลังจิตของออกนั้นไม่ได้เกิดจากวิวัฒนาการแบบสุ่มเหมือนของมนุษยชาติแต่เป็นพลังที่ถูกออกแบบโดยเหล่าดิโอวันผู้สร้างของพวกมันพลังจิตที่ว่านี้ช่วยออกสามารถทำให้บางสิ่งเป็นจริงได้หากมีออกจำนวนมากพอเชื่อในสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความจริงตัวอย่างที่คลาสสิกมากก็คือการทาสีเครื่องจากสงครามด้วยสีบางสีเช่นสีแดงเพื่อให้เร็วขึ้นหรือสีอื่นๆนั้นเพื่อให้ระเบิดได้แรงขึ้นเพียงเพราะออกเชื่อในสิ่งนั้นและเมื่อออกจำนวนมากมีความเชื่อร่วมกันสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นได้จริงพลังจิตแบบนี้ยังทำให้ออกนั้นประสบความสำเร็จในการเดินทางในอวกาศผ่านการใช้เทคโนโลยีควบคุมยานอวกาศที่เรียกว่า Space Hug มากกว่านั้นยังสามารถพัฒนาเครื่องจากสงครามขนาดมหึมาที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามหลักเหตุผลความสามารถนี้ทำให้อุปกรณ์ที่ดูเหมือนเศษขยะสามารถกลายเป็นอาวุธที่ร้ายแรงในมือของออกได้แต่ในมือของเผ่าพันธุ์อื่นนั้นกลับกลายเป็นขยะไร้ค่าสิ่งนี้เป็นกลไกออกแบบที่ชาญฉลาดของเหล่าดิโอวันซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ของออกตกไปอยู่ในมือของศัตรูได้อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของระบบนี้คือการพึ่งพาจำนวนประชากรของออกเป็นสำคัญหากจำนวนของออกนั้นลดลงความสามารถพิเศษนี้อาจสูญเสียไปโดยสิ้นเชิงซึ่งแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นเช่น Imperium of Man หรือ Eldar ที่สามารถคงประสิทธิภาพในระดับสูงแม้ในกลุ่มจำนวนเล็กๆเช่นกลุ่มอัศวินเกรย์ไนท์หรือมือสังหารของ Imperiumความเข้าใจในพลังจิตของออกเกิดขึ้นจากนักบวชเทคโนโลยีของ Imperium หรือ Tech Priest ที่เชื่อมั่นในจิตวิญญาณแห่งเครื่องจักรซึ่งพวกเขามองว่าเป็นสิ่งที่ช่วยอธิบายปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดของเทคโนโลยีออกได้ในแง่กายวิภาคนั้นเหล่าดิโอวันออกแบบออกให้เป็นเครื่องจักรสงครามทางชีวภาพที่สมบูรณ์แบบร่างกายของพวกมันได้รับการออกแบบให้ตอบสนองต่อความต้องการขั้นพื้นฐานเช่นอาหารและน้ำแต่ยังแฝงไปด้วยความทนทานและความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วซึ่งเหมาะสมกับบทบาทของพวกมันในฐานะนักรบที่ไร้ความปราณีและไร้ความเหน็ดเหนื่อยในสงครามอันไม่มีที่สิ้นสุดดิโอวันใช้ความรู้และความสามารถอันลึกล้ำเพื่อมอบข้อได้เปรียบทางพันธุกรรมมันส่งพลังให้กับออกนอกเหนือไปจากคุณลักษณะอันแข็งแกร่งอื่นๆที่พวกมันมีอยู่แล้วหนึ่งในนั้นคือความสามารถในการใช้เชื้อราที่พวกมันเพาะขึ้นเองเป็นแหล่งอาหารออกนั้นสามารถกินได้แทบทุกอย่างแต่ถ้าหาอะไรกินไม่ได้พวกมันยังมีสนอตลิงชนชั้นล่างสุดของออกที่ทำหน้าที่เพาะเชื้อราเพื่อเป็นแหล่งอาหารที่มั่นคงให้กับพวกมันความน่าสนใจทางชีววิทยาของออกคือพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตแบบกึ่งสัตว์กึ่งเชื้อราในลักษณะของสิ่งมีชีวิตแบบซิมไบโอติกซึ่งทำให้ออกมีโครงสร้างแบบสิ่งมีชีวิตยูคาริโอตบางส่วนเชื้อราเองนั้นเดิมทีเคยถูกจัดให้อยู่ในอาณาจักรของพืชซึ่งตัวเชื้อราเองนั้นขาดคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นโรงควัตถุสีเขียวในพืชที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงจากพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานทางเคมีโครงสร้างทางกายภาพของเชื้อราก็แตกต่างจากพืชโดยสิ้นเชิงในภายหลังนั้นเชื้อราจึงถูกจัดแยกออกจากอาณาจักรของพืชมีข้อสันนิษฐานว่าสีเขียวของผิวหนังและเลือดของออกนั้นอาจประกอบด้วยคลอโรฟิลล์
ซึ่งทำให้ออกสามารถสังเคราะห์แสงได้เหมือนพืชจึงทำให้พวกมันอยู่รอดได้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาอาหารอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้นั้นขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ว่าเชื้อรานั้นไม่มีคลอโรฟิลล์หากจากข้อมูลนั้นพวกออกถูกสร้างขึ้นมาแบบพืชก็คงจะพอสมเหตุสมผลแต่ในความเป็นจริงนั้นพวกมันเติบโตจากเชื้อราดังนั้นนักชีววิทยาแห่งอิมพีเรียมคงต้องทำการศึกษาในระดับจุลภาคเพิ่มเติมก่อนจะสามารถสรุปเรื่องนี้ได้ชัดเจนอีกทฤษฎีที่สมเหตุสมผลกว่าคือเลือดและร่างกายของออกอาจมีสาหร่ายบางชนิดซึ่งอาจเป็นตัวการที่ทำให้เกิดสีเขียวและความสามารถในการสังเคราะห์แสงได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามนี่ก็ยังคงเป็นเพียงการคาดเดาเพราะข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ต่างดาวเหล่านี้มีอยู่อย่างจำกัดและเต็มไปด้วยข้อสันนิษฐานสิ่งที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งในร่างกายของออกนั้นคือการที่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตแบบกึ่งสัตว์กึ่งเชื้อราทำให้พวกมันมีอวัยวะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตน้อยกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นมนุษย์ส่งผลให้ออกสามารถทนทานต่อบาดแผลและความเสียหายที่อาจจะฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ทำให้ออกนั้นยังคงต่อสู้และสามารถขยับร่างกายได้ตามปกติร่างกายของพวกมันถูกออกแบบให้เรียบง่ายใช้งานได้จริงและทำงานได้แม้จะได้รับความเสียหายรุนแรงซึ่งสะท้อนถึงจุดประสงค์ที่พวกมันถูกสร้างขึ้นนั่นก็คือเป็นเครื่องจากสงครามทางชีวภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดการเจริญเติบโตของออกนั้นยังเชื่อมโยงกับความรุนแรงพวกมันจะเติบโตขึ้นตามอัตราที่ประสบความสำเร็จในสนามรบไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับออกด้วยกันเองหรือศัตรูยิ่งต่อสู้และชนะมากเท่าใดพวกมันก็จะเติบโตใหญ่ขึ้นและเมื่อไม่ประสบความสำเร็จการเติบโตนั้นก็จะหยุดชะงักไปออกกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งกาแล็กซีหลายดวงดาวอยู่ในสภาวะสงครามบางแห่งเต็มไปด้วยการปะทะย่อยๆที่ไม่รู้จบและบางแห่งออกนั้นปกครองเป็นเจ้าโลกไปเรียบร้อยแล้วโดยมีมนุษย์นั้นเป็นทาสคอยรับใช้ภายใต้คำสั่งอันโหดร้ายการขยายตัวของออกนั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญตามที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของพวกมันเองจึงไม่แปลกที่การตั้งถิ่นฐานของพวกมันจะเกิดกันแบบสุ่มไร้ระเบียบแบบแผนใดๆเอลดาอ้างว่าออกนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความจริงของจักรวาลนี้ไปแล้วและมนุษย์เองก็พบเจอกับออกได้ทุกหนแห่งไม่ว่าจะสำรวจดาวเคราะห์ใดก็ตามทำให้กาแล็กซีนั้นถูกเชื้อราเหล่านี้ปนเปื้อนอย่างเกินกว่าจะชำระล้างได้และด้วยธรรมชาติอันไร้แบบแผนออกจึงกระจายตัวเป็นกลุ่มต่างๆซึ่งส่วนใหญ่นั้นมักเป็นเพียงสมาพันธรัฐของชนเผ่าที่อยู่ภายใต้การปกครองของวอร์ลอร์ดแต่ละเผ่านั้นประกอบขึ้นจากออกจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องจักรสงครามและวัสดุที่นำมาประกอบกันอย่างไม่เป็นระบบระเบียบออกนั้นมีความรู้ในเรื่องของเผ่าพันธุ์มนุษย์และเอ็มเพอเรอร์มาเป็นเวลานานพวกมันเห็นสัญลักษณ์และสารบูชาที่พวกมนุษย์นั้นใช้บูชาดิเอ็มเพอเรอร์และเข้าใจว่ามนุษย์นั้นมองเอ็มเพอเรอร์เป็นเทพเจ้าซึ่งเรื่องนี้นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับออกเพราะพวกมันเองก็มีเทพเจ้าของตนเช่นกันแม้ออกจะมองมนุษย์ว่าต่ำต้อยและอ่อนแอแต่พวกมันยังคงเคารพดิเอ็มเพอเรอร์ในฐานะเทพเจ้าแห่งสงครามผู้ทรงพลังเมื่อมองจากมุมมองของพวกมันThe Emperor คือวอร์ลอร์ดผู้สถิตอยู่ในสังคมมนุษย์ตลอดเวลามนุษย์มองเห็นพระองค์ทุกหนแห่งในวัฒนธรรมของตนและออกเองก็เช่นกันเพราะสำหรับออกแล้วเทพเจ้าแห่งสงครามผู้มีชื่อเสียงที่แพร่หลายขนาดนี้ย่อมต้องทรงพลังและควรค่าแก่การเคารพในบางตำนานของออกเล่าขานว่า The Emperor นั้นเคยปรากฏกายเป็นตัวเป็นตนเพื่อท้าทายเหล่าทวยเทพของออกในการประลองแต่ถึงแม้จะมีตำนานเช่นนี้ The Emperor กลับดูเป็นสิ่งที่ชวนชงนสำหรับออกเพราะออก
ไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์ถึงสั่งให้มนุษย์รับใช้ทำภารกิจมากมายที่ดูไร้จุดหมายในเมื่อพวกมันน่าจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการสู้รบเสียจะดีกว่าความล้มเหลวความทุกข์และความทดท้อใจของมนุษย์ทำให้ออกนั้นรู้สึกสับสนยิ่งขึ้นนี่คือสาเหตุที่ออกมักจะใช้คำว่าโอเมนเป็นคำแสลงสำหรับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระหรือขัดต่อจุดมุ่งหมายอันแท้จริงทัศนคติของออกที่มีต่อการใช้ชีวิตนั้นเรียบง่ายทำให้พวกมันรับมือกับความเป็นจริงแห่งจักรวาลได้ดีกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆในเมื่อไม่มีเป้าหมายสูงส่งใดๆความสนใจในแต่ละวันของออกนั้นมีเพียงการสร้างสิ่งของใหม่ๆการต่อสู้หรือการหาอะไรกินชีวิตของออกจึงแทบจะปราศจากความเครียดโดยเฉพาะเมื่อมันไม่เกรงกลัวต่อความตายของตนเองออกมักไม่พยายามกำหนดชะตากรรมใดๆให้ตนไม่โทษใครในความล้มเหลวยกเว้นบางครั้งจะหาเรื่องกระแทกหัวของเกรชชินหรือสโนตลิงโง่ๆเท่านั้นความเกลียดชังของพวกมันกระจายเท่าๆกันไม่ว่าต่อศัตรูหรือเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์และถ้าหากพวกออกนั้นทำอะไรพลาดพวกมันก็จะไม่รู้สึกผิดเพียงแค่ลองทำอีกครั้งในวิธีที่ต่างออกไปซึ่งต่างจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิงหากเรามามองถึงภัยคุกคามจากเคออสนั้นแทบไม่มีอิทธิพลหรือหน้าหวาดกลัวสำหรับออกเลยจิตใจของเหล่าออกนั้นถูกตั้งโปรแกรมให้จดจ่อกับเรื่องพื้นฐานในชีวิตประจำวันเท่านั้นความฝันถึงอำนาจหรือการหักหลังกันการวางแผนเพื่อวัตถุประสงค์ที่ซับซ้อนเรื่องเหล่านี้นั้นแทบจะไม่มีโอกาสแพร่กระจายในหมู่ออกเลยเพราะพวกมันยุ่งกับการฆ่าฟันกันเองด้วยเรื่องที่หยุ่มหยิมมากกว่าอีกทั้งวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและไร้ความเครียดของออกก็ไม่เปิดช่องให้เคออสนั้นสามารถแทรกซึมได้ง่ายและแม้ว่าบางเผ่าพันธุ์อาจมองว่าออกนั้นเป็นความชั่วร้ายเพราะความป่าเถื่อนและการพิชิตดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่นั่นเป็นการมองแบบเหมารวมและไม่เข้าใจแก่นแท้ของออกเลยการจัดออกเข้าพวกเดียวกับพลังมืดอย่างเคออสหรือดาร์กเอลดานั้นเป็นการดูแคลนพวกมันอย่างมากเพราะออกดำรงอยู่ตามที่ถูกออกแบบมาให้เป็นนั่นก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพในการเอาชีวิตรอดและการทำตามสัญชาตญาณที่ถูกฝังไว้ในสายเลือดพวกมันไม่ได้ชั่วร้ายในเชิงความหมายหรือเชิงศีลธรรมแต่แน่นอนว่าพวกมันป่าเถื่อนและไร้ความปราณีถ้าหากออกและเคออสนั้นอยู่บนสนามรบเดียวกันมันไม่ได้หมายความว่าพวกมันนั้นร่วมมือกันหากแต่เพียงพวกออกนั้นจะมองว่าเคออสเป็นศัตรูอีกรายในสมรภูมิเท่านั้นและพวกมันจะหันไปฆ่าเคออสในไม่ช้าหลังจากเคลียร์ศัตรูที่อยู่ใกล้กว่าจนหมดสิ้นแล้วมาถึงด้านการค้ากันบ้างออกนั้นมีแนวคิดทางเศรษฐกิจที่สุดพิสดารค่าเงินของพวกมันนั้นมีชื่อเรียกว่าทีฟซึ่งแน่นอนพวกมันใช้ฟันของตนเองเป็นสกุลเงินฟันของออกนั้นมีความสามารถเดียวกับฉลามนั่นก็คือสามารถงอกใหม่ได้และแน่นอนก็สามารถเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาทำให้ความสามารถในการกักตุนฟันนั้นแทบเป็นไปไม่ได้แล้วเรื่องนี้เองจึงสามารถป้องกันภาวะเงินเฟ้อได้แบบธรรมชาติมากๆส่งผลให้การใช้ฟันของเราออกเป็นสกุลเงินนั้นมีเสถียรภาพที่เยอะมากและมากกว่านั้นออกทุกตนสามารถเข้าถึงสกุลเงินได้แบบเท่าเทียมกันเพราะอยู่ในปากตัวเองและถ้าหากขาดแคลนฟันในปากตัวเองจริงๆก็แค่เดินไปต่อยหน้าออกตัวอื่นเพื่อหาฟันมาเพิ่มมาถึงภาษาของเราออกกันบ้างภาษาของออกนั้นถูกมองว่าใกล้เคียงสิ่งที่เรียกว่าโลโกธิกพวกมันสื่อสารกับเผ่าพันธุ์อื่นได้บ้างแต่ในระดับที่พื้นฐานส่วนอักขระของออกหรือออกสคริปต์นั้นแตกต่างออกไปมันเขียนด้วยสัญลักษณ์กริมส์และมีตัวบ่งบอกเผ่าหลักหรือแคลนอินดิเคเตอร์เป็นฐาน
จากนั้นจึงเติมด้วยสัญลักษณ์เชิงเสียงหรือ phonetic symbols เพื่อสร้างคำหลักๆขึ้นมาอย่างไรก็ตามการเขียนการอ่านนั้นไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับออกพวกมันถูกออกแบบมาให้ดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนเช่นการเก็บบันทึกข้อมูลหรือวรรณกรรมใดๆสังคมของเหล่าออกนั้นเกือบจะเป็นอาณาธิปไตยพวกมันถูกปกครองด้วยประเพณีและความเข้าใจร่วมกันมากกว่าจะมีกฎหมายที่เข้มงวดเพราะชีวิตของออกนั้นคือการต่อสู้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าออกที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งนั้นจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำได้ส่วนออกที่อ่อนแอจะถูกใช้แรงงานหรือถูกฆ่าทิ้งการตีรันฟันแทงระหว่างเผ่าเมื่อมีเผ่าหนึ่งที่แข็งแกร่งกว่าและสามารถชนะได้เผ่าที่อ่อนแอกว่าและรอดชีวิตอยู่จะต้องเข้าร่วมกับเผ่าที่เก่งกว่าจนกว่าจะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยระบบชนเผ่าหรือ tribe ของออกนั้นไม่มีข้อกำหนดเกี่ยวกับขนาดสถานที่หรือเป้าประสงค์ของเผ่ามันเป็นเพียงกลุ่มออกกลุ่มหนึ่งที่มารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่นั้นในระยะเวลาหนึ่งและในออกกลุ่มนั้นจะต้องมีผู้นำที่มีความสามารถใกล้เคียงที่จะเป็นวอร์ลอร์ดได้เพื่อสามารถควบคุมให้เผ่านั้นไม่ทะเลาะกันเองและแตกเป็นเสี่ยงๆ Tribe นั้นอาจมีออกเพียงไม่กี่ร้อยตัวหรือมากจนถึงหลักล้านถ้าเป็นเผ่าขนาดใหญ่ยังแตกย่อยออกเป็นวอร์แบนด์ต่างๆที่ปกครองโดยวอร์บอสแต่ละวอร์แบนด์นั้นอาจมีกำลังเพียงไม่กี่ร้อยตัวแต่พร้อมออกศึกได้ทุกเมื่อและแม้ออกทุกต้นจะต้องสังกัดอยู่ในเผ่าแต่พวกมันก็ยังคงต้องอยู่ในแคลนด้วยเพราะว่า tribe หรือเผ่านั้นอาจจะสลายหรือก่อตั้งใหม่ได้แต่แคลนยังคงมีความมั่นคงและยืนยาวกว่าเป็นเหมือนหัวใจหลักของเอกลักษณ์ออกที่จะคงอยู่ตลอดกาลและแคลนที่มีชื่อเสียงและโดดเด่นที่สุดจากมุมมองของเหล่าออกมีดังนี้แคลนที่1 Bad Moons Bad Moons นั้นถือเป็นแคลนออกที่มั่งคั่งที่สุดพวกมันเปรียบเสมือนชนชั้นพ่อค้าในสังคมของออกเนื่องจากฟันของพวกมันงอกใหม่ได้เร็วกว่าออกตัวอื่นๆทำให้พวกมันมีสกุลเงินมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นโดยธรรมชาติแคลนถัดมา Blood Axe Blood Axe นั้นเป็นแคลนแรกที่ได้รบกับ Imperium of Man ทำให้พวกมันรับเอายุทธวิธีของมนุษย์เช่นการพรางตัวถึงแม้ว่าบางครั้งจะดูสว่างไปหน่อยสำหรับการซ่อนตัวของพวกมันและมากกว่านั้นพวกมันยังกล้าที่จะล่าถอยจากสนามรบซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พวกมันเรียนรู้จากมนุษย์แต่ Blood Axe จะกลับมาเสมอและในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมบางครั้งพวกมันถึงกับค้าขายกับมนุษย์หรือแม้แต่ทำงานเป็นทหารรับจ้างให้กับฝ่ายมนุษย์ซึ่งฟังดูบ้าคลั่งแต่บางครั้งนั้นก็จำเป็นแคลนถัดมาเดสกาลนั้นคือกลุ่มนักปล้นสะดมและเก็บซากสงครามพวกมันจะขโมยอุปกรณ์และเทคโนโลยีจากสนามรบเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ของอิมพีเรียมที่พวกมันสามารถยึดมาได้แคลนต่อมา Evil Sons พวกออกแคลนนี้นั้นหลงไหลในความเร็วทุกสิ่งที่ทำให้พวกมันเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดนั้นเป็นสิ่งที่พวกมันต้องการและยิ่งส่งเสียงดังมากเท่าไหร่ยิ่งดีพวกมันชื่นชอบยานพาหนะที่บินได้เช่นเครื่องบินขับไล่และบอมเบอร์และพวกมันมักสวมใส่วัสดุอุปกรณ์ที่มีสีแดงให้มากที่สุดเพราะว่าสีแดงนั้นไปได้ไวกว่าซึ่งเรื่องนี้ออกทุกตัวรู้ดีแคลนต่อมากอดนั้นคือตัวแทนของออกที่แข็งแกร่งและโหดร้ายที่สุดพวกมันหลงไหลการต่อสู้แบบประชิดตัวเหนือสิ่งอื่นใดขับเคลื่อนด้วยความบ้าคลั่งในสายเลือดที่เดือดพล่านยามปะทะกันในสงครามแคลนต่อมา Snakebite แคลนนี้ยึดมั่นในประเพณีโบราณพวกมัน
ปฏิเสธเทคโนโลยีขั้นสูงและเลือกจะใช้สีที่อยู่ในหลักความเชื่อทาตัวเพื่อเป็นการป้องกันแทนและบางครั้งยังเลือกที่จะเป็นออกป่าดั้งเดิมมากกว่าจะพัฒนาไปใช้เมคและอาวุธปืนและแคลนสุดท้าย Freebooters กลุ่มนี้นั้นคือโจรสลัดออกพวกมันเป็นขโมยจอมฉกฉวยคอยปล้นสะดมทุกสิ่งที่พบเห็นพวกมันจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าสมบัติอันล้ำค่าของพวกมันและไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ดิโอวันนั้นได้มอบความรู้สึกทางศาสนาให้แก่เหล่าออกพวกมันบูชาสองเทพเจ้านั่นคือกอกและมอกโดยกอกนั้นโหดเหี้ยมและเจ้าเล่ห์ส่วนมอกคือเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมเทพทั้งสองเป็นศูนย์กลางของพลังงานและแรงขับเคลื่อนในวัฒนธรรมของออกเชื่อกันว่าพวกมันนั้นแสดงตนผ่านเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์เช่นกอเกนและมอกคานอตซึ่งเป็นดังรูปเคารพของเทพเจ้านักบินออกที่ได้ควบคุมหุ่นเหล่านี้มักได้รับนิมิตจากเทพเจ้ากระตุ้นให้พวกมันสู้รบอย่างบ้าคลั่งจนถึงจุดจบแม้ว่าออกจะพูดถึงกอกและมอกเป็นเทพเจ้าสององค์แต่ก็เป็นไปได้ว่าทั้งสองนั้นคือเทพองค์เดียวกันที่มอบนิมิตต่างกันให้แก่ออกบางกลุ่มซึ่งบางกลุ่มนั้นจะเลือกข้างเป็นกอเกอร์สหรือมอเกอร์สตามความศรัทธาของตนเองวอลแคนไพรมาแชงสลามันเดอร์เป็นหนึ่งในบุคคลที่รู้ความจริงเกี่ยวกับกอกและมอกมากที่สุดตัววอลแคนนั้นคือเพอร์เพปชัวหรือผู้เป็นอมตะที่สามารถฟื้นคืนชีพได้จากบาดแผลที่ร้ายแรงที่สุดเขานั้นปรากฏตัวอีกครั้งหลังสงครามฮอรัสเฮเรซีเพื่อปกป้องโลกแห่งคาเดราจากการรุกรานของออกและในระหว่างสงครามครั้งนั้นวอลแคนได้เห็นพลังงานบริสุทธิ์ที่รวมตัวกันในเครื่องกำเนิดพลังงานของกาแกนซึ่งเผยภาพนิมิตของเทพกอกและมอกกำลังประลองยุทธกันตั้งแต่จุดกำเนิดของเวลานิมิตนี้ทำให้วอลแคนเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของออกว่าพวกมันคือเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการผ่านความวุ่นวายอันไร้แบบแผนในช่วงปลายศตวรรษที่41สงครามออกได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นจักรวรรดิออกหรือออกโดมิเนียนได้ขยายอำนาจควบคุมพื้นที่ต่างๆทั่วกาแล็กซีดาวบางดวงถูกออกยึดครองอย่างสมบูรณ์ในขณะที่บางแห่งยังคงอยู่ในสภาวะสงครามที่โหดร้ายบางครั้งนั้นออกถึงขั้นควบคุมประชากรท้องถิ่นไว้เป็นทาสทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายไร้ความปราณีภายใต้การปกครองป่าเถื่อนของพวกมันเองนักโทษส่วนใหญ่ที่ตกเป็นเหยื่อของออกนั้นมักจะถูกบังคับให้ใช้ชีวิตในฐานะทาสภายใต้การปกครองที่โหดร้ายของพวกมันโดยไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากกรงขังนี้เพื่อไปใช้ชีวิตใหม่ออกนั้นไม่ได้ยึดครองแค่ดาวเคราะห์บางแห่งที่แยกตัวโดดเดี่ยวแต่พวกมันยังสามารถรวมกำลังเป็นกองทัพที่เกรี้ยวกราดออกเดินทางถล่มดวงดาวต่างๆทั่วทั้งกาแล็กซีโดยไม่มีใครขวางทางพวกมันได้นอกจากนี้ยังมีการพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ใน Space Hug โบราณอีกด้วย Space Hug นั้นเป็นคำที่ Imperium of Man ใช้เรียกซากเรืออวกาศโบราณที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศซากเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรือขนส่งหรือยานรบทั่วไปแต่เป็นยานขนาดมหึมาที่อาจจะมาจากยุคสำรวจอวกาศในยุคแรกของมนุษยชาติหรือเกิดการหลงทางในช่วง Age of Strife ขนาดของ Space Hug นั้นบางลำใหญ่มากจนสามารถสร้างแรงโน้มถ่วงของตัวเองได้หรือในบางกรณีมีชั้นบรรยากาศภายในด้วยพวกมันมักจะโผล่มาและหายไปจากอวกาศอย่างลึกลับโดยเปลี่ยนสถานะระหว่างมิติวอร์ปและมิติความเป็นจริงนี่มันเป็นพล็อตของหนังเรื่อง Event Horizon หรือเปล่าเนี่ยโดยความผิดปกติของมันแบบนี้ทำให้การสำรวจนั้นอันตรายอย่างยิ่ง
นอกจากออกแล้วนั้น Space Hulk ยังเต็มไปด้วยอันตรายอื่นๆเช่นพวกทีรานิดโดยเฉพาะพวกจีนสติลเลอร์ที่ใช้ Space Hulk เป็นแหล่งเพาะพันธุ์หรือแม้แต่ Chaos Space Marine ที่แฝงตัวอยู่เพื่อตามหาเทคโนโลยีโบราณหรือเตรียมวางแผนที่จะโจมตี Imperium อย่างลับๆการสำรวจ Space Hulk นั้นอาจให้ผลตอบแทนที่มหาศาลแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ร้ายแรงรวมถึงโครงสร้างที่ไม่เสถียรของ Space Hulk เองจึงต้องอาศัยนักรบระดับแนวหน้าของ Imperium เช่น Space Marine Terminator ผู้สวมใส่ชุดเกราะโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดในการรับมือกับภารกิจสุดอันตรายนี้มนุษย์ได้สำรวจอวกาศอย่างกว้างขวางในยุคศตวรรษที่ 41 และก็ได้พบว่าออกนั้นกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมของกาแล็กซีและดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรหยุดยั้งการแพร่กระจายนี้ได้เพราะออกนั้นไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่มีเหตุผลหรือเน้นการทูตพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบทางพันธุกรรมให้มีสัญชาตญาณที่รุนแรงแล้วแรงกระตุ้นจาก DNA ของพวกมันกระจายตัวในอวกาศเหมือนกับโรคระบาดสงครามของออกมักจะเริ่มต้นในขอบเขตเล็กๆเช่นการโจมตีดาวเคราะห์หรือเรือขนส่งแต่เมื่อใดที่เกิดการวากขึ้นซึ่งเป็นการรวมตัวของออกในจำนวนมหาศาลพวกมันจะกลายเป็นกองทัพแห่งการทำลายล้างขนาดยักษ์ที่กวาดล้างทุกอย่างในเส้นทางเปรียบได้กับฝูงตั๊กแตนหรือโรคระบาดที่แพร่กระจายจนกว่าพลังงานของพวกมันจะหมดสิ้นพลังงานวากนี้ยังเป็นสนามพลังจิตที่ออกทุกตัวสร้างขึ้นโดยธรรมชาติมันช่วยหลอมรวมพวกมันเข้าด้วยกันและทำให้วัฒนธรรมที่วุ่นวายของพวกมันยังคงทำงานได้สนามพลังนี้จะยิ่งรุนแรงขึ้นตามจำนวนออกที่อยู่ร่วมกันหรือเมื่อพวกมันกำลังต่อสู้และได้รับความสะใจและกิจกรรมที่มักเกิดขึ้นในสงครามที่มีการวากนั่นก็คือการรวมตัวของวอร์บอสจำนวนมหาศาลวอร์บอสเหล่านั้นจะขึ้นครองอำนาจผ่านการต่อสู้และความโหดเหี้ยมและเมื่อวอร์บอสแข็งแกร่งพอจนได้รับการยอมรับจากออกตัวอื่นเขาจะกลายเป็นวอร์ลอร์ดและนำกองทัพมหึมาที่รวมทุกเผ่าภายใต้การปกครองของมันในช่วงการวากนั้นเหล่าเมกบอยส์และเพนบอยส์จะสร้างเครื่องจักรสงครามที่ยิ่งใหญ่เช่นกาแกนส์ซึ่งเปรียบเสมือนอิมพีเรียลไททันของฝ่ายมนุษย์กาแกนเป็นเหมือนเทพเจ้าของออกที่สะท้อนถึงความโหดเหี้ยมและความบ้าคลั่งของพวกมันและแม้ว่ากาแกนส์นั้นจะมีการออกแบบที่ยุ่งเหยิงและไร้ระเบียบแต่มันก็เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างกาแกนส์ถูกสร้างขึ้นจากเศษเหล็กและซากเครื่องจักรต่างๆมีอาวุธทำลายล้างที่ทั้งบ้าคลั่งและไม่เสถียรพวกมันมีจุดอ่อนในด้านเกราะและระยะยิงเมื่อเทียบกับ Imperial Titans แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นภัยคุกคามที่ยากจะจัดการเนื่องจากการออกแบบที่หนาแน่นและยุ่งเหยิงของมันภายในกาแกนส์จะมีลูกเรือทั้งออกและเกรชชินคอยซ่อมแซมและควบคุมเครื่องจักรเหล่านี้เกรชชินส์มักถูกส่งไปทำงานในจุดที่อันตรายหรือซับซ้อนเพราะพวกมันตัวเล็กและสามารถคลานผ่านช่องแคบได้สงครามของออกส์จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความโกลาหลความบ้าคลั่งและพลังจิตที่หล่อหลอมพวกมันให้กลายเป็นภัยพิบัติที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ในกาแล็กซี่แห่ง Warhammer 40K และนอกจากกาแกนทั่วไปนั้นพวกออกยังมีสิ่งที่ถูกเรียกขานว่าเมกากาแกนซึ่งเปรียบเสมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ติดตั้งบนรางล้อขนาดยักษ์ตำนานจากฝ่ายอิมพีเรียมเล่าว่าออกนั้นได้ล้อมเมืองหนึ่งไว้นานถึง18เดือนเพื่อสร้างเครื่องจักรสงครามขนาดมหึมานี้จนเสร็จสมบูรณ์และเมื่อเครื่องจักรนี้เข้าสู่สนามรบมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งหายนะที่กวาดล้างทุกสิ่งที่ขวางในเส้นทางของมันการรวมตัวของเหล่าออกในช่วงสงคราม
จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อกองกำลังของพวกมันรวมตัวกันจนถึงจุดเดือดการต่อสู้อันบ้าคลั่งจะระเบิดออกมาราวกับคลื่นมหึมาที่โหมกระหน่ำกลืนกินดาวทั้งดวงให้จมลงในเปลวเพลิงแห่งสงครามกาแกนและเมกาแกนนั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสงครามเท่านั้นแต่มันยังเป็นแรงบันดาลใจที่จะกระตุ้นสัญชาตญาณแห่งการแข่งขันที่ทำให้แต่ละเผ่าของออกนั้นต้องพยายามสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทำลายล้างได้มากกว่าเดิมเมื่อสงครามทวีความรุนแรงจนถึงจุดเดือดออกจะรวมตัวกันเป็นกองทัพขนาดมหึมาหรือที่เรียกว่าวากซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาและพลังงานจิตที่เกิดจากการรวมตัวของออกเป็นจำนวนมากสนามรบจะสั่นสะเทือนด้วยเสียงคำรามของเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยควันดำจากเครื่องบินและธงที่เปื้อนสนิมและเลือดจะโบกสะบัดเหนือขบวนยานอันไร้ระเบียบที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายแม้จะมีวอร์บอสหรือวอร์ลอร์ดที่ทรงอำนาจคอยนำกองทัพออกแต่ธรรมชาติของพวกมันนั้นยังคงไร้ระเบียบแบบแผนกลุ่มต่างๆจะดำเนินตามแรงจูงใจของตนเองเช่นเขาออฟสปีดที่คลั่งไคล้ความเร็วและเสียงคำรามของเครื่องยนต์หรือสตรอมบอยส์ซึ่งเป็นทหารแนวหน้าที่ติดจรวดขนาดใหญ่ไว้บนหลังเพื่อสามารถพุ่งเข้าสู่สมรภูมิก่อนใครแม้ว่า Storm Boys นั้นจะได้รับการชื่นชมในความกล้าหาญแต่พวกออกส่วนใหญ่มองว่าการพุ่งเข้าชนด้วยเท้าของตัวเองนั้นสะใจและดุดันมากกว่านอกจากนี้ยังมี Mad Boys หรือออกที่ถูกพลังงานจิตจากวากครอบงำจนเสียสติพวกมันไม่สามารถเข้ากันได้กับกลุ่มออกทั่วไปและมักจะสร้างความปั่นป่วนในสนามรบความบ้าคลั่งของพวกมันทำให้ Mad Boys เป็นทั้งภัยคุกคามและทรัพยากรที่อันตรายแต่หากใช้งานในสถานการณ์ที่เหมาะสมพวกมันอาจจะช่วยพลิกเกมด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยัง้งแต่ในอีกด้านหนึ่งพวกมันอาจก่อความเสียหายให้กับพรรคพวกของตัวเองเช่นกันมาถึงด้านความสามารถของออกพวกมันมีพรสวรรค์พิเศษในการดัดแปลงสิ่งรอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดพวกมันสามารถสร้างป้อมปราการอวกาศจากดาวเคราะห์น้อยซึ่งเรียกว่า Rogues สิ่งนี้สะท้อนถึงความอัจฉริยะที่แฝงอยู่ในธรรมชาติของออกซึ่งถูกสร้างโดยเหล่าดิโอวันเพื่อให้เป็นนักรบที่ยากจะกำจัดและสามารถสร้างความหายนะได้ในทุกสถานการณ์มนุษยชาตินั้นมักต้องใช้มาตรการที่รุนแรงเช่น Exterminatus หรือการทำลายล้างดวงดาวทั้งดวงเพื่อกำจัดการแพร่กระจายของออกอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากพวกมันสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและกลับมาโจมตีใหม่ในเวลาไม่นานออกไม่ได้มุ่งหวังชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์แต่พวกมันต่อสู้เพื่อความสะใจและความบาคลั่งและแม้ว่าพวกมันจะพ่ายแพ้พวกมันจะกลับมาโจมตีอีกครั้งด้วยพลังใจที่สูงส่งในประวัติศาสตร์ของออกหนึ่งในวอร์บอสที่โดดเด่นที่สุดคือแกสกาวแม็กอูรุกตรากะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งเป็นผู้นำแห่งโกธแคลนเขาคือสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่ออกเป็นด้วยความแข็งแกร่งและความสามารถในการนำกองทัพเขาได้สร้างตำนานด้วยการบดขยี้ศัตรูทั้งอิมพีเรียมเอลดาเคออสและแม้กระทั่งเนครอนแกสกาวไม่ได้เป็นเพียงผู้นำธรรมดาแต่ยังถูกยกย่องว่าเป็นศาสดาแห่งเทพเจ้าออกเขาไม่เพียงแต่นำออกสู่ชัยชนะแต่ยังมีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างสงครามที่ยิ่งใหญ่พอที่จะเรียกเทพเจ้ากรอกและมอกออกมาจากมิติลี้ลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงออกแต่ละเผ่านั้นยังคงสู้รบกันเองอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงซากปรักหักพังของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่บนดาวบวกกับทรัพยากรที่ลดน้อยลงเรื่อยๆการต่อสู้ครั้งนี้นั้นไม่เพียงแค่เป็นสงครามแห่งการเอาตัวรอดแต่ยังเป็นการแสดงถึงความไม่สามารถรวมตัวกันเป็นเอกภาพภายใต้ผู้นำเพียงคนเดียวได้จ
นกระทั่งการมาถึงของแก๊สกาวแมกโอรุกตรากะสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เกิดขึ้นนั่นคือพวกออกนั้นมีความสามัคคีกันมากขึ้นฝ่ายอิมพีเรียมนั้นได้เรียนรู้ว่าวาร์กของออกสามารถหยุดยั้งได้หากตรวจพบแต่เนิ่นๆจึงเริ่มตั้งด่านสังเกตการณ์เพื่อตรวจจับและติดตามจำนวนประชากรและกิจกรรมของออกบนดาวเบิร์กซึ่งเป็นหนึ่งในดาวที่ออกนั้นอาศัยอยู่หน้าที่นี้ถูกจับตาโดย Dark Angels กองกำลัง Space Marine ที่เชี่ยวชาญในการติดตามศักยภาพของมนุษย์สำหรับการเกณฑ์ทหารในช่วงที่ Warp Tides นั้นสงบลง Dark Angels ได้ตั้งฐานสังเกตการบนดาวเบิร์กในขณะที่ออกที่สิ้นหวังนั้นกำลังขาดแคลนทรัพยากรกลับพบฐานลับนี้และบุกยึดฐานนี้ทันทีในระหว่างการต่อสู้อันบ้าคลั่งแกสกาวซึ่งในตอนนั้นยังเป็นทหารทั่วไปในกองรบถูกยิงเข้าที่ศีรษะโดยกระสุนจากโบลเตอร์กระสุนนี้ทำให้กะโหลกศีรษะของเขาแตกและสมองส่วนหนึ่งได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งเหนือธรรมชาติแกสกาวลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งแม้จะมีเลือดและเศษสมองไหลออกมาเขาได้รับความนับถือจากออกรอบๆตัวโดยเฉพาะเผ่ากอดส์แม้ในขณะนี้นั้นเขาจะดูเหมือนซากซอมบี้ออกที่เดินได้แต่ตัวเขานั้นก็สามารถหาทางไปหาเพนบอยเพื่อทำการรักษาในแบบออกซึ่งการรักษาในแบบออกนั้นหมายถึงการผ่าตัดเสริมความแข็งแกร่งให้ด้วยไบโอนิกส์และอะดามันเทียมแพลนติงหลังการผ่าตัดที่เต็มไปด้วยการดัดแปลงและการทดลองแกสกาวตื่นขึ้นพร้อมวิสัยทัศน์จากเทพเจ้าแห่งออกนั่นคือการได้รับพรจากกอกและมอกเขาเชื่ออย่างแรงกล้าว่าตนได้รับมอบหมายจากเทพเจ้าที่สร้างวาร์กที่ยิ่งใหญ่และทำลายล้างที่สุดในประวัติศาสตร์ของชนชาติออกเมื่อเขาฟื้นตัวได้เต็มที่แกสกาวได้เผชิญหน้ากับเดรกเมกวอร์ลอร์ดแห่งเดสกาวส์ซึ่งพยายามที่จะโจมตีเขาแต่กระสุนที่ระดมยิงใส่กลับไม่สามารถทำอันตรายได้เลยแกสกาวเดินเข้าหาเดรกเมกและใช้กำลังบดขยี้เขาจนร่างแหลกเหลวพร้อมประกาศตนว่าเป็นศาสดาของกอกและมอกเหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อเสียงของเขานั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วด้วยความสามารถที่เหนือชั้นแกสกาวสามารถรวบรวมออกบนดาวเบิร์กให้รวมตัวกันได้เป็นครั้งแรกในรอบ 8,000 ปีขณะที่พลังของวาร์กเริ่มก่อตัวยานอวกาศวอยชิปส์ที่เคยถูกทิ้งร้างก็เริ่มทำงานอีกครั้งเมกบอยส์ทำงานร่วมกันสร้างเครื่องจักรและอาวุธที่ไม่เคยมีมาก่อนทุกสิ่งเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ภายใต้พลังงานของวาร์กแต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการลำเลียงและขนส่งออกจำนวนมหาศาลเพื่อออกจากดาวเบิร์กแกสกาวได้บอกกับออกทุกตัวและยืนยันว่าทางรอดของพวกเขาจะมาหาพวกเขาเองซึ่งไม่นานหลังจากนั้น Space Hug ยานอวกาศขนาดมหึมาก็โผล่ออกมาจากมิติวอร์ปแกสกาวได้ออกคำสั่งให้ออกทุกตัวใช้แทรคเตอร์แคนนอนและ5 ร็อกเก็ตเพื่อดึง Space Hug นี้ไว้แม้ว่าจะรู้ว่ายานอวกาศลำนี้นั้นอาจถูกดูดกลับไปในวาร์ปได้ทุกเมื่อเหล่าออกนั้นรีบเร่งสร้างยานพาหนะและอาวุธเพื่อบุกขึ้นไปบน Space Hug ให้ได้การโจรกรรมครั้งนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลไม่ว่าจะเกิดการชนกันกลางอากาศหรือยานพาหนะที่รีบสร้างขึ้นมานั้นระเบิดตัวเองแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกมันก็สามารถบุกเข้าสู่ Space Hug ได้เมื่อพวกออกนั้นสามารถเข้าไปด้านในของ Space Hug พวกมันกลับพบว่าภายในเต็มไปด้วยปีศาจที่มาจากมิติวอร์ปออกได้เข้าต่อสู้กับเหล่าดีมอนส์ที่กรูกันออกมาราวกับเป็นคลื่นยักษ์และพวกมัน
ก็สามารถฝ่าฟันมาถึงศูนย์กลางของ Space Hulk ได้ณจุดศูนย์กลางแห่งนี้เหล่าออกได้พบว่ามียานมนุษย์โบราณที่ชื่อว่าโดมิเนียนซึ่งถูกดูดเข้าสู่มิติวอร์ปพร้อมลูกเรือที่ถูกปีศาจกลืนกินไปแล้วแกสกาวสั่งให้ออกทุกตัวพยายามโจมตีเพื่อปิดรอยแยกของมิติวอร์ปให้ได้แต่ไม่มีอาวุธใดเลยที่ได้ผลเขาจึงใช้พลังจิตที่ซ่อนเร้นของตนเองปิดมันลงได้ในที่สุดแล้ววีรกรรมในครั้งนี้ช่วยเสริมสร้างศรัทธาของเราออกที่เชื่อมั่นในแกสกาวว่าคือผู้นำที่ได้รับพรจากเทพเจ้าของพวกมันบัดนี้ Space Hulk ถูกตั้งชื่อใหม่ว่า World Killer และออกใช้ทรัพยากรจากยานนี้สร้างเครื่องจักรและอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม Space Hulk ที่บัดนี้ถูกเรียกว่า World Killer นั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปีที่ 941 ของศตวรรษที่ 41 ตามบันทึกของ Imperium และมันกำลังมุ่งหน้าสู่ดาวเคราะห์สำคัญในระบบสุริยะดาวดวงนั้นก็คืออมาเกดอนดาวอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยไฮป์ซิตี้ขนาดมหึมาอดีตแห่งอุตสาหกรรมที่ขยายตัวมายาวนานหลายพันปีที่บัดนี้ทิ้งไว้เพียงทะเลทรายที่แห้งแล้งระบบนิเวศที่ล่มสลายโดยสิ้นเชิงและมนุษย์สามารถดำรงชีวิตได้เฉพาะในไฮป์ซิตี้ที่สูงเสียดฟ้าหรือในฐานทัพทหารที่ตั้งอยู่เท่านั้นอาหารทั้งหมดนั้นต้องนำเข้าจากดาวดวงอื่นและไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถดำรงชีวิตอยู่ภายนอกไฮป์ซิตี้ได้เลยเมื่อหนึ่งในวากที่โหดเหี้ยมและใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังมุ่งหน้าสู่ดาวอาร์มาเกดอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดจะสามารถหยุดยั้งเวิลด์คิลเลอร์และลูกเรืออ้อของมันได้เรือรบและกองกำลังป้องกันของอิมพีเรียมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้นสเปซฮักแต่ความพยายามทั้งหมดนั้นทำได้เพียงสร้างความเสียหายเล็กน้อยเมื่อเทียบกับขนาดมหึมาของมัน World Killer ฝ่าบรรยากาศที่ปนเปื้อนมลพิษของดาวอาร์มาเกดอนและพุ่งชนพื้นผิวอย่างรุนแรงการชนครั้งนี้นั้นได้ฆ่าชีวิตออกไปหลายพันตัวแต่เมื่อเทียบกับจำนวนมหาศาลของมันถือเป็นการสูญเสียที่เล็กน้อยมากๆแกสกาวใช้โอกาสนี้ประกาศว่านี่คือพระประสงค์ของกอกและหมอกคำกล่าวของเขากระตุ้นออกที่เหลือรอดให้ฮึกเหิมขึ้นอีกเท่าตัวแกสกาวได้แบ่งกองกำลังมหาศาลของตนออกเป็น5 กองโดยมีผู้นำที่เขาชักชวนหรือสามารถปราบได้ตั้งแต่บนดาวเบิร์กช่วยนำทัพกองกำลังออกที่รวมตัวกันมีจำนวนเป็นล้านแต่สามารถเปล่งเสียงพร้อมกันราวกับเป็นออกแค่ตัวเดียวการป้องกันของฝ่ายมนุษย์นั้นไม่อาจรับมือกับพลังทำลายล้างและความโหดร้ายที่พวกเขาต้องเผชิญได้ออกบุกโจมตีและทำลายเส้นทางลำเลียงเสบียงได้อย่างรวดเร็วจากนั้นพวกมันได้หันไปมุ่งเป้าสู่ไฮป์ซิตี้แห่งแรกที่ออกนั้นได้พบพวกเมกบอยส์นั้นถึงกับตื่นเต้นและตกตะลึงกับซากเหล็กจำนวนมหาศาลที่เมืองนี้สามารถทำให้พวกมันสนุกได้แกสกาววางแผนโจมตีไฮโฟคานัสซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่ป้องกันอย่างแข็งแกร่งที่สุดเขาใช้ทั้งกาแกนและกลยุทธ์อันชาญฉลาดพิชิตแนวป้องกันของมนุษย์และบุกเข้าสู่ตัวเมืองได้ในที่สุดไฮฟ์ซิตี้ที่ถูกยึดครองกลายเป็นแหล่งทรัพยากรสำหรับเมกบอยส์ที่เปลี่ยนโรงงานของมนุษย์ให้เป็นเวิร์กช็อปสำหรับการสร้างเครื่องจักรสงครามของออกส่วนเหล่ามนุษย์ที่ถูกจับเป็นทาสนั้นถูกบังคับให้รื้อถอนเมืองของตนเองเพื่อเก็บเศษเหล็กทั้งหมดมาสร้างอาวุธในช่วงสงครามอาร์มาเกดอนนั้นมีมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่ออกนั้นได้ให้ความเคารพหนึ่งในนั้นคือคอมมิสซาร์เซบาสเตียนยาริกเขาสวมเครื่องแต่งกายสีดำและแดงที่เหมือนกับกอดแคลนมากกว่านั้นยังมีแขน Power Claw และตาไบโอนิก
อุปกรณ์เหล่านี้นั้นทำให้ออกมองว่าเขาเป็นมนุษย์ที่น่าเกรงขาม ยาริกสามารถต้านทานการโจมตีของออกที่ไฮฟ์ฮาเดสได้นานพอสมควรและเขาได้กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่แกสกาวหมกมุ่นอยู่กับการเอาชนะให้ได้ เมื่อกองกำลังของแกสกาวบุกโจมตีไฮฟ์ฮาเดสแกสกาวนั้นพยายามทุกวิถีทางเพื่อโจมตีบุกเข้าไปให้ได้แต่กลับพบกับการต่อต้านที่แข็งแกร่งที่สุดจากยาริกและกองทัพของมนุษย์ในขณะที่สงครามกำลังดุเดือดก็ได้เกิดแสงแห่งความหวังของกองทัพมนุษย์ขึ้นมาเหล่า Space Marines จาก Chapter Blood Angels Ultra Marines และ Salamander ได้มาถึงดาวอาร์มาเกดอนพร้อมนำกองกำลังของ Imperium เข้าสู่สงครามและถึงแม้ว่าบทสรุปนั้น Hive Hades จะถูกทำลายและพลเมืองทั้งหมดถูกสังหารแต่กองทัพออกของแก๊งสกาวได้รับความเสียหายอย่างหนักและกองกำลังของเขาก็เริ่มกระจัดกระจายก่อนที่สถานการณ์นั้นจะเลวร้ายลงไปอีกนั่นก็คือแกสกาวนั้นได้หายตัวไปจากสนามรบมีข่าวลือว่าเขานั้นได้ถูกช่วยเหลือโดยกอกและมอกในขณะที่บางคนได้มองว่าเขานั้นหนีไปอย่างไรก็ตามการปรากฏตัวครั้งนี้ไม่ได้จบสิ้นเพียงเท่านี้แกสกาวมองว่าสงครามอาร์มาเกดอนนั้นเป็นเพียงการเริ่มต้นและเขาวางแผนที่จะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเขาเรียนรู้กลยุทธ์ของอิมพีเรียมและเผยแพร่ความคิดที่ว่าเพื่อทำลายศัตรูให้ได้เราต้องรู้จักมันให้ดีกว่าเดิมและแน่นอนออกของเขายอมรับในแนวคิดนี้และพลังวากของเขาก็พร้อมที่จะฟื้นคืนอีกครั้งและแกสกาวจะต้องกลับมาในอนาคตแน่นอนในสงครามอาร์มาเกดอนการปรากฏตัวของแก๊งสกาวแม็กอุรุกตรากะไม่ได้เป็นเพียงการรุกรานธรรมดาแต่มันคือบทเริ่มต้นของตำนานนั้นยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งจักรวาลของ Warhammer 40K ความโหดเหี้ยมความมุ่งมั่นและความเชื่อในพลังของกอกและมอกทำให้แกสกาวนั้นไม่ใช่แค่วอร์บอสธรรมดาแต่เป็นศาสดาแห่งวากที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของออกและศัตรูของเขาและแม้สงครามครั้งนี้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ชั่วคราวแต่แกสกาวนั้นกลับมองว่ามันเป็นเพียงบทเรียนหนึ่งในเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเส้นทางที่เต็มไปด้วยการทำลายล้างการเรียนรู้และการวางแผนเพื่อกลับมาในอนาคตการเตรียมกองกำลังออกของเขาและการวางแผนวากอันยิ่งใหญ่ในครั้งถัดไปทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ Imperium นั้นไม่อาจจะมองข้ามได้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของออกที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ผมหาข้อมูลแล้วก็นั่งอมยิ้มไปด้วยนะครับเพราะพวกมันมีทั้งความตลกและความน่าสนใจนะครับผมคิดว่าใครที่ยังไม่ได้เลือกที่จะเล่นแฟคชั่นไหนเป็นพิเศษนะครับผมว่าออกก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีโดยเฉพาะลอของพวกมันคลิปนี้ก็น่าจะลงใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับผมก็อยากจะสุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็มีคำถามด้วยว่าช่วงคริสต์มาสนั้นทุกคนทำอะไรครับหรือไปเล่นกันอยู่ที่ไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของตำนาน Warhammer 40K อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Brush and Bolter และเนื่องจากใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วผมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดที่กำลังจะมาถึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากครอบครัวและเพื่อนฝูงขอให้คุณได้พักผ่อนเตรียมพร้อมรับพลังใหม่สำหรับปีหน้าและสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับกับ Brush and Bolter ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ